วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูปลามาฝากอีกแล้วค่ะแต่ว่าเป็นปลาทู3รสนะคะซึ่งวันนี้นะคะมีเนื้อปลาแน่นๆนะคะตัดกับรสชาติน้ำซอสเปรี้ยวหวานนะคะรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูปลาทู3รสนะคะก็จะมีปลาทูสดค่ะกระเทียมสับหยาบค่ะพริกสดสับหยาบน้ำมะขามเปียกน้ำตาลน้ำปลาส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเราเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูปลาทูทอด3รสกันก่อนเลยนะคะก็คือเราจะมาทอดปลากันค่ะน้ำมันของเราร้อนแล้วนะคะก็ใส่ปลาทูลงไปเลยเดี๋ยวแนนขอทอดปลาทูนะคะจนสุกเหลืองกรอบแล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสกันค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนการทำน้ำซอสของเมนูปลาทูทอด3รสกันเลยนะคะเริ่มจากตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะเราก็ใส่กระเทียมกับพริกลงไปผัดเลยค่ะใส่นิดนึงก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะน้ำมะขามเปียกค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนน้ำซอสของเราเหนียวข้นนะคะตอนนี้นะคะน้ำซอสของเรานะคะก็เริ่มเหนียวข้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปราดบนตัวปลาแล้วจัดจานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปลาทูทอด3รสค่ะเป็นเมนูเนื้อปลาแน่นๆนะคะที่เอาไปทอดจนกรอบนะคะแล้วก็ทานคู่กับน้ำซอสนะคะที่มีรสหวานรสเปรี้ยวนะคะแล้วก็รสเผ็ดนิดนึงนะคะก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะสามารถไปติดตามชมสูตรนะคะและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ